ธอนอนไปเลยไงซื้อตั๋วจองเลยน่าจะมีแบบเรือนอนไม่ได้ค่ะไปวิ่งอย่างนี้เราไปวิ่งไม่ได้กันทำเรื่องนี้เราไม่มีพัฒนาการเยอะแบบนี้แค่ประมาณ10 นาทีเองมั้งของช้างตอนนั้นไปลอยกระทงในกระทงสามอย่างสมาคมมาที่กันไปเอาเขานอนเนี่ยปวดนอนเนี่ยข้างในจะปวดนอน